วิบากกังเขาออสเตรเลียวิบากกังเขาออสเตรเลียอยู่ในวิบากกังนานี่มาก็ใครมาก็แล้วมาไปไม่ได้แล้วมาก็ดีใจไปงั้นเราไม่ได้เป็นงามมาแล้วมันโอ้นี่วิบากกังเขาออสเตรเลียเกรย์ท่านนะมันจะเจงๆไปบูก็เกรย์มาก็เกรย์นี่หมดเอาร่างกายไปเลยเชื่อแล้วเราพอตัวเด็กเนี่ยละนี่หมดว่าออกเองเนาะเอาเลยทุกดอกออกเองเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้จะสวดและแผ่เมตตานี่ก็ศรัทธาโยมเสียและศรัทธาทุกท่านช่วยกันสร้างมาศาลารู้หัวจำรู้สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็อาจารย์กัลยาณูเยาววัด
ที่วัดแห่งนี้ลูกศิษย์เขาหลวงบูชาวิธีของหลวงบูชาวิธีปฏิบัติในทางของหลวงบูชาปฏิบัติโดยให้แสดงศรัทธาญาโยมท่านหลายด้วยขณะเดียวกันศาสนาสถานที่นี้ค่อยๆไปค่อยๆมาด้านแต่ประธานกรรมการและศรัทธาญาโยมทุกหมู่เหล่าช่วยกันปรับปรุงช่วยกันสร้างมารู้นับถือต่ออาจารย์กัลยาณมิตรและวิธีของหลวงบูชานับถือต่อหลวงบูชาวิธีของหลวงบูชาเชื่อมั่นใจและเจตนาศรัทธาเต็มตัวเสร็จแล้วก็ช่วยกันสร้างมาตั้งแต่ที่เดียนจนถึงวิหารและศาลาอาการทุกข์ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดไกลก็แล้วแต่ไกลก็แล้วแต่ถ้ามาก็พักอยู่ได้ผู้ดีด้วยและทุกสิ่งทุกอย่างทำมาจนถึงขนาดนี้แล้วน่าพอใจและน่าอนุโมทนาน่าสาธุอย่างนี้เองก็ถ้าเป็นอาจารย์กัลยาณมิตรถ้าไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบก็อย่ายงศรัทธานับถือไม่ได้เวลานี้อาจารย์กัลยาณมิตรเองก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยอาจารย์เองและลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาโยมทุกท่านให้ในทางเขาหลวงบูชาให้มาตลอดตั้งแต่ปีสามนามาจนถึงเวลานี้ก็เลยญาโยมท่านหลายปีละปีปีละปีปีต่อปีได้มาปัจจัยต่างๆเหมาะสมอันไหนก็สร้างไปอันนั้นแต่ยานี้ชานท่าเขาอาจารย์กัลยาณมิตรเพราะละท่านเป็นผู้บริหารผู้บริปกว่าผู้ปกครองและเป็นประธานสงฆ์ลูกเจ้าวะก็เลยท่านลิขิตอันไหนก็ปฏิบัติไปอันนั้นแต่ว่าเหมาะสมกับศาสนาและเหมาะสมกับสถานที่ด้วยถ้าไม่เหมาะสมกับศาสนาหรือไม่เหมาะสมกับสถานที่ก็ทำไม่ได้เวลานี้เหมาะสมกับศาสนาและเหมาะสมกับสถานที่ทำไปมาหลวงปู่เองแห่งก็น่าดีใจน่าอนุโมทนาและน่าสาธุก็เลยอย่ายงท่านในศรัทธาอย่างนี้อยู่ตามประเทศไม่ว่ามาเลเซียคนเสียงก็แล้วแต่ไม่ว่าที่นี่ชื่อจำไม่ได้บ้างอะไรบ้างแต่จำได้แต่ประธานกรรมกรรมและศรัทธาญาโยมทุกท่านไม่ว่าคนไทยไม่ว่าคนเขมรไม่ว่าคนลาวไม่ว่าคนเวียดนามไม่ว่าคนศรีลังกาและอินเดียด้วยสัญชาติเองมานับถือแล้วคนละไม่คนละหมู่มาอยู่ตามเทศแล้วมีที่พึ่ง
ที่อาศัยที่ขอลุกที่ปรึกษาต้องมีถ้าเป็นประเทศไทยก็ไปไกลถ้าเป็นประเทศกัมพูชาก็ไปไกลประเทศลาวก็ไปไกลประเทศเวียดนามก็ไปไกลประเทศอินเดียและประเทศศรีลังกาก็ไปไกลด้วยอย่างสัญชาติใกล้ๆนี่มีพระมีที่พึ่งที่ขอลุกถ้ามีก็ลองท่านได้มงคลเรื่องมงคลก็สบายเรื่องอวามงคลก็สบายและทางตามปฏิบัติด้านวิธีศาสนาทำได้ถ้าไม่มีที่พึ่งเป็นพระสงฆ์ก็ลองท่านไหนก็ต้องหาที่มีที่ไหนก็ไปหาที่นั้นเวลานี้จังหวัดเมเบนนี่ก็วัดไม่มากเท่าไหร่แต่พอมีอยู่แต่วันนี้เองก็ถ้าดูไปก็เป็นสมณะวัดหนุ่มสมณะมาพออะไรท่านเองก็เป็นอุปัชฌาย์ได้ด้วยอุปัชฌาย์บวชได้จะไม่ใช่เขาง่ายๆท่านเองก็ได้เป็นมาอุปัชฌาย์ได้ด้วยก็ทางศาสนาได้มากมายอยู่เก่งก็เรียนสถานที่นี้เวลานี้สุดท้ายว่าก็ถ้าอาจารย์กัลยาณุเองก็ขยันความสามารถมีบารมีพอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเองก็มีศรัทธาและเจตนาด้วยเมตตาและนับถือก็เลยเวลานี้ทยอยสามารถโยนถงสลาเสียไปแล้วก็สลาเสียไปแล้ววันนี้ทำบุญอนุโมทนาโยมคนเสียเองก็เป็นประธานถวายแต่เขาเองก็คนละไม่คนละหมู่ตั้งแต่ประธานกรรมการโยนถงทุกท่านทุกสัญชาติก็เล่นหน้าดีใจอย่างนี้แหละไม่ใช่ธรรมดาลองท่านไหลชัดที่เลี้ยวอาจารย์กัลยาณุกะไม่เคยพบกรรมไม่เคยต่อเนื่องกรรมไม่เคยเป็นญาติกรรมไม่เคยทำบุญด้วยกันก็ชาตินี้มาพบกันอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันก็เวลานี้ชาตินี้ก็ชาติที่เหลียวอยู่กันมาก็ชาตินี้ก็มาอยู่กันอยู่ต่อหน้าต่อตาแม้แต่ไม่ต้องยกเว้นหลวงปู่ด้วยหลวงปู่เองก็ขั้นแรกถวายทำบุญวิหารเวลานี้ขั้นที่สองก็ถวายศาลามาเป็นสองขั้นแล้วสองขั้นมานี่เพราะอะไรศรัทธาเขาอาจารย์กัลยาณุและศรัทธาเขาอย่าโยศรัทธาทุกธรรมมีศรัทธาดีมากมีเจตนาดีมากนาประเทศหรือต่างประเทศทำได้ศาสนาขนาดนี้จะสูงสุดแล้วน่าดีใจน่าปลื้มใจมากๆเลยก็เลยอยากโยมท่านหลายสรุปว่าเราท่านหลายสร้างมากุศลนี้อย่าลุกหรืออย่าเสียหายไปเปล่าๆก่อนจะทำบุญนี้เราท่านหลายคิดทำบุญแล้วเจตนาและศรัทธาตรงไว้อย่าเบียดบังอย่าย่อมไปขวาอย่าย่อมไปซ้ายอย่าย่อมไปหน้าอย่าย่อมไปหลังศรัทธามั่นใจตั้งแต่ถวายไปแล้วมุตตะจาคีอนุตตุ
มมีทางเปลี่ยนแหละมมีทางยุบลุกศรัทธาเท่าแต่ใจอย่างนี้เพราะอะไรลองท่านไหนเสียเงินไปนี่อาจจะง่ายแต่ว่าหาเงินไม่ใช่ง่ายหาเงินไม่ง่ายลองท่านไหนไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองใช้ด้วยด้านศาสนาถวายไปแล้วกุศลนี้ต้องไปถึงชนะอุปทานในบ้านด้วยโยมท่านไหนตั้งใจไว้อย่างนี้ตั้งใจแล้วศรัทธานี่ต้องมั่งคงไว้ซะเช่นยกตัวอย่างที่สองละเมืองข้างไหนก็ในเดือนนี้ลุกมาพอสมควรไม่ต่างกว่า5 เมตรลุกไปเสียเลี้ยวปุ้งซีเมเทปุ้งซีเมเลี้ยวสองละเมืองตั้งไว้ผงตัวก็ชามพายุก็เลี้ยวแต่สองละเมืองอยู่ถึงเก่าเมืองกันอย่างนี้ทำบุญเลี้ยวยาขยาวทำบุญเลี้ยวเต้าได้กุศลเต็มที่ด้วยเต้าเอาได้จะได้กันแน่นอนอยู่เลี้ยวแต่ศรัทธาสะอาดศรัทธาบริสุทธิ์ศรัทธามั่นคงก็จะได้ประโยชน์มากกว่าเป็นปกติหรือมากกว่าเป็นพิเศษได้อันนี้เจ้าเข้าใจไว้พระเดียวออกไปแล้วยาเสียหายซะสองพระออกไปแล้วยาเสียหายซะโนมโนเสียโนล่างมากกว่านั้นออกไปแล้วยาเสียไปเป่าๆซะตั้งใจมั่นใจดีๆไว้ชาตินี้ก็45และบริสุทธิ์ชาติหน้าก็45และบริสุทธิ์จะได้ประโยชน์ถงในผ่านใดอย่างนี้ต้องจำไว้ก็อาจจะเป็นจำได้ไหมเนี่ยมาแล้วสรุปไปเลยสรุปสิอย่าโยนท่านหลายเอาใหม่สั้นๆยาวไปอย่าโยนท่านหลายเงี้ยหาได้ไม่ใช่ง่ายหาได้มาแล้วเสียนี่ง่ายเสียไปแล้วจะได้ประโยชน์กับไม่ได้ประโยชน์นี่ไม่ได้ประโยชน์มากไปก็ไม่ดีเสียเงี้ยทำบุญนี่เสียไปแล้วจะได้ประโยชน์มากไปจนถึงในพันใช้ใจเบาๆเที่ยวนี่เที่ยวน่ะใช้ไปนี่ก็เสียไปเบาๆไม่ได้กุศลมากใหม่ลูกเองมากใหม่อันนี้แปลก่อนโลบัวและลำบากจำได้แต่ไอ้ละผิวจำน่ะจำไอ้เนี่ยขอโทษนะพูดเล่นเนาะจำอะไรเลยส
สร้างกุศลนี่มีสองประเภทที่หนึ่งสร้างกุศลด้วยขั้นที่หนึ่งนี้สร้างกุศลแล้วโลภะโทสะโมหะมีอยู่ก็ไปได้แต่แค่สวรรค์สร้างกุศลที่สองนี้โลภะโทสะโมหะนิวรณ์ต่างๆปะออกแล้วถวายก็จะได้ไปถึงในผ่านได้แก่ว่าได้แล้วนี่ได้เนี่ย So that for all of us who have come here today, very much we've set a very good intention. Now we have this feeling of wanting to do well, wanting to accumulate goodness. Luang Pu said that there are two ways of accumulating goodness. The first way is that while you're doing it, you still have your greed, your hatred, and your delusions. But yes, very well, even though you're doing all those good things, but if you have those kilesas and those defilements at heart, and yes, you will receive the goodness that you have done, but very much there will be more of a heavenly kind of goodness and heavenly wealth. But on a different means, if you are accumulating goodness, but you are able to overcoming your greed, your hatred, and your delusions, then the goodness that you can receive from the merit that you are accumulating means that it will give you a pathway towards the noble wealth. ต่อไปนี้ก็อย่าโยมท่านให้สั้นๆทำบุญแล้วจะได้กุศลทำบุญแล้วจะได้กุศลและอกุศลติดตัวไปมีสองประเภททำบุญนี่มุตตะยาคีอนุตตะถวายไปแล้วซะอย่าไปติดอยู่นี่แค่อยู่ตัวอย่างอาหารถ้วยเดียวมาถวายอาหารนี้ถ้าอาจารย์กัลยาณมิตรจะฉันหรือไม่ฉันเราจ้องดูบ้างถ้าไม่ฉันเพราะอะไรไม่ฉันอยากจะถามบ้างแม้งานหลวงปู่และคณะสงฆ์เองก็โยมท่านไหลมาถวายหลวงปู่จะฉันหรือไม่ฉันเราอยากจะรู้บ้างประเภทนี้ไม่จำเป็นถวายไปแล้วรับประเคนแล้วฐานะเขาเราสำเร็จแล้วธรรมโมเขาเราสำเร็จแล้วถ้าอาจารย์กัลยาณมิตรก็เลี้ยวแต่หลวงปู่และคณะสงฆ์ท่านไหนก็เลี้ยวแต่จะฌานหรือไม่เจ้าดูสถานการณ์สุขภาพเขาบุคคลใดบุคคลภายบุคคลมันสุขภาพไม่อำนวยก็ฌานไม่ได้แต่ว่าโยมท่านไหนถวายไปนี่สำเร็จไปแล้วชนะไปแล้วรู้สำเร็จไปแล้วตั้งแต่ประเคนแม่งการยาเองก็แม่งการทุกปัจทุกสถานทุกวัตถุถวายไปแล้วมุตตะยาคีอย่าไปติดโลภะอย่าไปติดโทสะอย่าไปติดโมหะถ้าท่านอย่างนี้โยมท่านใดสร้างกุศลนี้เป็นบารมีสูงสุดแน่นอนถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเราท่านใดแค่นี้แค่หน้าเป็นหัวนี่เป็นหัวหน้าแค่นี้แค่หน้าอะไรถ้าใจกวนถวายไปก็กุศลก็แค่อกุศลแค่อันนี้เราจำไว้แก่ต่อ
So when we are here, we like to be here in a way that we can accumulate as much merit as possible. And Luang Pu said that he gives you an example. Now, having come to the monastery, you often come with something to offer to the monks, to Luang Pu, to Thanachan Kalyano, and to the Sangha. Often we bring the very best of what we can offer, certain kind of plates of something, dishes of something, very well. When you bring them, there are two ways. The first way will be offering them and hoping that the monks would take a lot. Because once the monks have taken a lot, I would receive even more merit. And Luang Pu said, by doing this, you are adding in a bit of your kilesas into the offerings. But for those who can do the offerings, by having brought something along to the monastery, having offered something, and having offered to Luang Pu or Thanachan Kalyano, and whether they have taken a particular food or dish or the offerings or not, you can be happy and contented with the fact that they have received it already. Because for all of us who have brought along something to offer, the moment that we are thinking about that particular manner of doing the offerings, we are already gaining that merit. When we are doing the offering, we are also getting another step of merit. And once we have offered, and we can rejoice in the fact that you have done well, then you can also tell yourself that you have earned another step of merit. Luang Pu said that when we are doing good things always comes in pairs. If you want your good thing or your goodness or your merit to be well accumulated, then you need to remind yourself that, I'm here to do good things. I'm not here to be worried, concerned, anxious about whether this particular offerings will be well used, whether my teacher will accept this particular offerings. For the teacher to having accepted something, he really dearly understand all of the troubles and difficulties that all of you have gone through to have brought that particular offerings to be here. But for the teacher themselves, for Thanachan, for Luang Pu, they also have to take in considerations their health, for example, the Sangha and other conditions that we may not know. So by understanding this, that our part of the merit making is to bring that particular offerings in a way that is wholesome and well, offer it to the teachers, the monks, to Thanachan, and then feel well and happy with the fact that we have done well. And only then you can be truly benefited from the goodness you have accumulated. สุดท้ายนี้อย่าโยมท่านหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามโนเศรษฐามโนมยามโนปุพพังคมาธรรมาใจเป็นประธานใจเป็นสำคัญใจเป็นสูงสุดก็เลยต้องทำให้ใจบริสุทธิ์ต้องทำให้ใจสะอาดใจของเราบริสุทธิ์ใจของเราสะอาดก็ทำมาปฏิบัติง่ายใจของเราไม่บริสุทธิ์ใจของเราไม่สะอาดทำมานั่งภาวนานั่งไปก็ได้กุศลแต่ว่าเก็บปัญญาไม่ได้พอเลยสมาธิไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใจเป็นผู้สร้างร่างกายเป็นผู้ทำใจสร้างผิดร่างกายทำผิดใจสร้างถูกร่างกายทำถูกก็ใจสำคัญมาก
ไม่ใช่ใจเขาเขาเองใจของเราเองแหละก็เลยอันนั้นหนูต้องทำให้สะอาดใจต้องทำให้บริสุทธิ์ใจสะอาดใจบริสุทธิ์ใจส่วนร่างกายก็ต้องสะอาดร่างกายไม่สะอาดใจสะอาดเปลี่ยนไปไม่ได้เพราะอะไรใจไม่สะอาดมาจากร่างกายใจสะอาดเพราะอะไรมาจากร่างกายร่างกายนี่แหละใจสามไปทุกประการทานอยู่คนในร่างกายนี่แหละต้องการอะไรแต่อะไรทุกประการใจเขาเราก็ตามใจร่างกายแต่ไหนนี่สำคัญที่สุดใจแต่ใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ใจก็สะอาดร่างกายก็สะอาดใจก็บริสุทธิ์ร่างกายก็บริสุทธิ์ถ้าสองอย่างนี้อยู่ที่ไหนโน่ต้องมีศีลอย่าฆ่าสัตว์อย่าขโมยอย่าเพ่มีอย่าโคอีอย่าโกหกและอย่าฉกอย่าใช้อย่าเสด็จทุกประเภทฆ่าใส่ถ้าฆ่าใส่ยงท่านไหนถ้าทำปฏิบัติไม่ตกนรกเท่ากับโสดาบันแน่นอนแต่ฆ่าใส่นี้ได้มานี่แหละเพราะอะไรใจสะอาดร่างกายสะอาดใจบริสุทธิ์ร่างกายบริสุทธิ์ถ้าใจกับร่างกายบริสุทธิ์ไปเนี่ยยงท่านไหนนิวรณ์ต่างๆลดลงไปสมาธิดีขึ้นสมาธิได้มาแล้วหลังจากนี้ปัญญาเกิดมาเองก็เลยอยู่ด้านไหนต้องเข้าใจไว้สำคัญที่สุดนี้ใจกับร่างกายสะอาดและบริสุทธิ์สำคัญโดยสะอาดอย่างนี้มาจากไหนต้องมีศีลธรรมไม่มีก็สมาธิทางและปัญญาทางขึ้นไม่ได้อันนั้นสำคัญที่สุดศีลธรรมมีไปแล้วสมาธิธรรมปัญญาธรรมมาเองไม่ต้องเป็นห่วงก็เลยสุดท้ายนี้อยู่ด้านไหนต้องเข้าใจไว้ทำให้กายสะอาดทำให้ใจสะอาดกายกับใจสะอาดนี่เพราะอะไรศีลบริสุทธิ์รักษาศีลก็เลยยงด้านไหนจะได้สมาธิเข้ามาแล้วปัญญาตามมาเองและแบบLuang said that with the many teachings of the Buddha, if we study, we've been taught, we may have remembered that the Buddha emphasizes that whatever we do, we try to look after our heart and our mind, because our heart and our mind is the most important, is the highest supreme, is the conditions that we need to look after. We have to look after our heart by trying to cleanse it and clean it by accumulating, by surrounding it with goodness. Our heart can be well, our heart and mind can be well. We can use meditation practice to build up the better qualities of heart. Now, people might be meditating and trying to train themselves and trying to accumulate wisdom from the practice. If our heart and mind is well, if our heart and mind is good, then it gives rise to wisdom, the insight into our practice when we are meditating. But before any insight could happen,
we need to look after our heart and our body. When we talk about our body, Opart refers to being able to be willing to take on the 5 precepts, for example. Avoid killing, stealing, any sexual misconduct, harsh speech, and any intoxications. Because our heart, when it's well, it tends to be able to give us an ability to have good actions. But when our heart is poorly, when our heart is not well looked after, then our body, speech, and mind will also be poor. To be able to have a very good state of heart, a good mind, heart and mind, it starts at the body. Starts at being willing to take on the precept, be willing to be committed in your sila, in your virtue. If your virtue is pure, well looked after, you come and do your meditation practice, it will be a lot easier because you have no regrets, no remorse. You have been looking after yourself. Your mind can become more peaceful. Then wisdom would arise. So for today, I'd like to give you a little reminding, a little of sharing in Dhamma, that having come here today, we have been very committed in doing good things, in giving rise to goodness to our heart and mind. But for all of this to happen, the sila, the virtue, the willingness to take on one sila also is very important. If you have purity at heart, then when you come here to do merit, when you're accumulating your merit, when you're practicing your bhavana, then insight would arise. ရှင်ရုပ်တော်ယံဌာနကသီလဘာဝနာဌာနနှုတ်တောက်သူနှုတ်တော်ကနှုတ်နှုတ်တော်နှုတ်တော့မိုက်ဒီကတော့မဣတော့မိုက်ဒီကိုထာရကြပင်ก็ขาก็ต้องสมบูรณ์เปียกก็ต้องสมบูรณ์ตาก็ต้องสมบูรณ์ก็เลยองค์สมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าขานี่เท่ากับธรรมโมฐานะขาไม่มีนุก็อยู่ไม่ได้เบ่งก็ไม่ได้ก็ขานี่สำคัญเรียกว่าทำบนฐานะเป็นนี่ก็เรียกว่าศีลถ้าเป็นไม่มีนุก็เป็นไม่ได้ขาก็ต้องมีเป็นก็ต้องมีขาทำบุญก็มีแล้วปิดศีลก็รักษาแล้วแต่ว่าปัญญาตาไม่มีก็เบี่ยงไม่ได้เหมือนกันก็เลยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าโนเต้าฐานะสาวเต้ารักษาศีลสามเต้านั่งภาวนาถ้าสัมยาเข้าไปแล้วท่านไหนอยากจะไปนิพพานก็ไปได้แน่นอนอยากจะเป็นอริยก็เป็นได้แน่นอนแต่ว่าฐานะธรรมไม่มีศีลรักษาศีลก็ไม่มี
ก็นกก็เบี้ยไม่ได้ฐานะศีลมีเลี้ยวภาวนาปัญญาไม่มีก็เบี้ยไม่ได้เหมือนกันถ้านกเบี้ยได้ก็ยกท่าไหลทำปฏิบัติได้เหมือนกันเต้ามี3 ข้อเต้าทุกเต้าและปฏิบัติถ้าปฏิบัติสวรรค์ยกท่าไหลอยากจะได้อะไรก็ได้ไปตั้งกางกระถางเขายกท่าไหลเองเนี่ยอย่างนี้เราจำไว้ด้วยโน้แบบว่าไปLuang Por said that a little simile as a reminder for dana, sila, and bhavana. He said that if you look at a bird, for a bird to be able to fly and do well and live well, it needs to have proper legs, wings, and good eyes. In this case, the legs of the birds can be compared to dana, generosity, and the wings of the bird can be compared to virtue, ability to take on the precepts. And the eyes, the good eyesight, can be compared to panya, wisdom, willingness to practice and meditate. Luang Por said that if we have these 3 qualities at heart, dana, sila, and virtue, and bhavana practice, then the goodness at heart will give us an ability to achieve any kind of goal that we are aiming for. That we can practice so that we can be one of the noble disciples of the Buddha, achieve any of the stages, or any other wealth that we may want, any worldly wealth, heavenly wealth, or noble wealth. But first, we need to be like birds and have proper function legs, wings, and eyes. Needs to be able to take on the practice of dana, practice of sila, and try to give yourself an opportunity to practice and meditate. If the bird can do it, then we can also do it. โยมทั้งหลายมาอยู่ต่างประเทศศาลชั้นไหนก็ช่างมาอยู่แล้วเกี่ยวกับด้านศาสนาก็แล้วแต่เกี่ยวกับด้านสังคมก็แล้วแต่เกี่ยวกับช่วยเหลือเอื้อเฟื้อคนเองก็แล้วแต่เราสามัคคีกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัมมาคานันตโบสุโขสามัคคีกันนี่สำคัญมากถ้าสามัคคีกันทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแน่นอนคนอยู่ทำมาได้4 คนทำได้4 คนทำมาได้8 คนทำได้8 คนทำมาได้12 คนทำได้อันนี้เพราะอะไรสามัคคีกันสามัคคีกันบ้านเราอยู่ไปได้แต่5 บาทบ้านคนอื่นไปอยู่ต้อง500 บาทบ้านเราอยู่ไป500 บาทบ้านอื่นไปอยู่5,000 และ50,000 บาทต้องได้แต่อย่างนี้หาได้คนอยู่ก็มีหาหมู่คณะก็มีเกี่ยวกับด้านศาสนาก็เลี้ยวแต่เกี่ยวกับด้านการค้าก็เลี้ยวแต่เกี่ยวกับด้านสังคมก็เลี้ยวแต่ต้องสามัคคีกันต้องเมตตาซึ่งกันและกันถ้าอยู่ไปอย่างนี้โยมทั้งหลายใช่ก็มาหมดใช่ก็มาหมดให้ก็มาหมดฉันนี่อยู่ได้สบายก็เลยมาอยู่ต่างแทนมาอยู่ต่างประเทศนี่
หลักการสามัคคีและเมตตาซึ่งกันและกันไว้แล้วก็อยู่ไปอย่างนี้ก็มาอยู่ต่างประเทศนี่คุ้มค่าแล้วท่านไหนทะเลาะกันเถียงกันรัฐบาลเขาลู่ไปไม่น่าอายหรอกแล้วท่านไหนต้องสามัคคีกันคนใดคนหนึ่งเพียบไปหมดต้องอภัยกันต้องอภัยซึ่งกันและกันเสียเหลี่ยวสามัคคีกันอยู่ไปเขามามีเกียรติเราก็ต้องให้เขาเรามามีเกียรติเขาก็ต้องให้เราเมตตาซึ่งกันและกันไปโยมท่านไหนจะเลยแน่นอนจะเลยแน่นอนไม่ต้องเบี่ยงหัวก็เลยเวลานี้พาไว้ที่มาอยู่ออสเตรเลียก็แล้วแต่อยู่มาเลเซียก็แล้วแต่อยู่สิงคโปร์ก็แล้วแต่อยู่ฮ่องกงอยู่ไต้หวันเกาหลีรู้ประเทศเย็นรู้นิวซีแลนด์อยู่ที่ไหนก็ช่างหมู่เรานี่ทุกคนไม่เป็นสัญชาติเดียวกันก็แล้วแต่เป็นสัญชาติเดียวกันก็แล้วแต่อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ตักเตือนด้วยกันเขาเป็นเราตักเตือนเขาเราเป็นเขาตักเตือนเราถ้าทางอย่างนี้มาอยู่ต่างประเทศนี้จะเล่นตัวใหญ่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นก็จะเล่นยาตัวยาอันนี้พาไว้ที่ยงท่านไหนด้วยโน And a little something to leave behind. He said that he noticed that many of you are not a local here. Now, if you came from Thailand or any other places, obviously you are very far from home. One of the few good qualities to have at heart when you are away from home is that to be able to do things well. Whether you are in a monastery, in a world, when you are doing things socially, trying to remind ourselves that we have to practice and train ourselves to do things together, to be harmonious in the things that we do, to be helping and supporting each other. Sometimes certain details can be done with 2 people. If it's not, then 2 more people can help. Make it 4. If it doesn't work with 4, maybe another 4. Make it 8, 6, 12, and so on. Usually with obstacles, sometimes it's hard when you are experiencing those difficulties and the sufferings alone. But when you have many good friends and good companions, the difficulties that you are facing could be overcome very easily. But when you are doing them togetherly, harmoniously, and peacefully, then you can say that I have lived this life in a way that is worthy, because I've been helping myself, been supporting the monastery, I've been supporting the society, I've been supporting the businesses and all kinds of duties. When we do things, we need to be very mindful, trying to be aware of our senses and the way we are doing it. Try not to get ourselves involved in any quarrels, any difficulty, any situations where other people could look down upon you, situation where people could criticize you for. And obviously in life, we can go through our life with a lot of remorses and regrets. Trying to remind ourselves to forgive and let it be, and let things go. If somebody has done something wrong to you, if anything has gone wrong, remind yourself that we have this ability to forgive and to forget. To forgive somebody
to help someone. These are wonderful qualities. And also, if you know something that other people don't know, if you notice that somebody is struggling to get something done, if you know how to do it well, then share that good techniques that you know. Help them, support them, teach them, train them. So if we can come together in a place like this, helping out the monastery, helping out the society, being able to live well together, do well together, then you can be proud of yourself that you have done well in this lifetime. Okay, he said that regardless of the nationalities that you may have, that you are all from different nationalities, different countries, we can all be here to live together in harmony. We can feel that we are of the same family because we are practicing in a way that is appropriate. We are doing the things that are well. We are doing it together. Now we all have the same path. Now we want to be a good person. We want to have this sense of goodness in our heart. And by coming here, being in a monastery, we are here to train, to practice, to be a better person. Whatever qualities that we may not be very skilled at, those qualities can be left to one side. And when we are in the monasteries, now we can practice being harmony together, so that when we go back in the society, when we go back to live in our family, when you go back to work, we can bring along the good qualities that we have learned and picked up from the monastery.